สวัสดีทุกท่านกับวันนี้กลับมาพบคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นไม้แขวนเสื้อนะครับเป็นไม้แขวนเสื้อลวดเคลือบขนาดที่ว่าเป็นลวดหนาครับจะนำตัวนี้มาดัดเป็นลักษณะของใช้งานในห้องน้ำกันครับโอเคครับติดตามชมกันครับจากไม้แขวนลวดเคลือบครับผมสวัสดีครับทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นไม้แขวนเสื้อนะครับจะนำมาทำเป็นลักษณะของของใช้งานในห้องน้ำกันนะครับเป็นไม้แขวนเสื้อแบบหนานะครับผมก็ลองเอามาทำดูครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากไม้แขวนเสื้อครับผม